วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมกับหมอกหนาๆที่ผาหัวนาคจังหวัดชัยภูมิกันครับบอกเลยว่าหมอกครั้งนี้หนาสุดๆไปเลยถ้าเพื่อนๆเคยมาสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ลองบอกประสบการณ์ให้เราหน่อยว่าเพื่อนๆชอบตรงไหนของผาหัวนาคกันครับ สวัสดีผาหัวนาค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับชวนกูจังด้วยนะครับวันนี้ชวนกูจังขอลาไปก่อนสวัสดีครับ